เที่ยวทะเลที่แถวบ้านนะคะฝนตกค่ะก่อนหน้านี้ฝนจะตกแต่คลื่นลมก็สงบนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้ามรสุมของฝั่งอ่าวไทยคลื่นก็จะไม่แรงนะคะเกาะที่เห็นด้านหน้าคือเกาะจานนะคะมีที่ดำน้ำด้วยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะนั่งเรือออกไปครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ฝั่งที่เห็นไกลๆอยู่นู่นที่เป็นทิวของเกาะนะคะก็คือตัวเมืองของประจวบค่ะ20 กว่าโลนะคะบรรยากาศโดยรอบสาวิ่งไปรับเดินช้ามากหาพลอยดีกว่าน้องชื่ออะไรทำไมดำจังวันเนี้ยโอ๊ยทำไมหูน้องพับอย่างนั้นฝนตกนะคะในทะเลเคยเห็นไหมฝั่งนี้ไม่ตกนะคะฝั่งที่เรานั่งฝนตกในทะเลนะคะ ลาไปด้วยภาพฝนตกในทะเลนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ